นี้มีสัญญาณใช่ไหมบางคนก็อาจจะแบบเฮ้ยสบายใจเฮ้ยมีสัญญาณแล้วเฮ้ยกูรอดตายอะไรอย่างงี้เดี๋ยวมันก็หายเนี่ยสัญญาณมันมีนิด แต่เลยแก่งป่าคอนางไปถึงกิวกระทิงเนี่ยไม่มีสัญญาณอะไรแล้วติดต่อใครไม่ได้เลย แสดงว่าจุดนี้เป็นจุดสุดท้าย จุดสุดท้ายที่มีสัญญาณ งั้นต้องเคลียร์อะไรทุกอย่างให้จบ นะครับผมเหมือนเมื่อก่อนเหมือนจะว่ามันจะขึ้นไปถึงภูสวรรค์นะแต่ตอนนี้ไปภูสวรรค์ยังไงก็ไม่มีสัญญาณ ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดที่ว่าสามารถติดต่อได้คือไอ้นี่นะฮะเป็นวิทยุสื่อสาร คืออะไรลูก วิทยุสื่อสาร ของเด็กเล่นปะเนี่ย วิทยุสื่อสารนะฮะ เอาไว้ติดต่อนะฮะเครื่องแดงเนี่ยผมบอกเป็นความรู้แล้วกันนะมันมีเครื่องดำเครื่องแดงกับเครื่องเหลือง ครับ นะเครื่องเหลืองเครื่องดำเนี่ยเหมือนจะว่าต้องขอใบอนุญาตนะฮะแต่อันนี้เป็นยกเว้นเครื่องแดงยกเว้นนะฮะเป็นคลื่นความถี่ประชาชนใครก็สามารถใช้ได้คืออย่างเงี้ยเราอยู่ข้างบนน่ะสมมติเรามีคนหนึ่งอยู่ขวดน้ำเย็นอีกคนหนึ่งอยู่ช่องเย็นอย่างเงี้ยติดต่อกันได้ ก็คือเรามาแก้ปัญหาเรื่องสัญญาณมือถือ ครับ นะครับ แก้ปัญหาได้นะฮะแต่ว่าก็ถามว่าจริงๆจำเป็นต้องขอกสทชไหมจริงๆเครื่องแดงเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าสมมติเราขอไว้จะดีกว่านะ ทำ ฮะ ให้ ก็ ถูก สา ต้อง มารถ ดีกว่า ติดต่อได้เลยนะติดต่อทางโทรศัพท์ได้อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าถามว่าจำเป็นไหมถ้าทุกคนอยากจะเพื่อความสบายใจก็โทรได้นะฮะแต่ว่าจริงๆก็ขึ้นความถี่ประชาชนอย่างเงี้ยเราต้องการที่จะแบบให้มั่นใจจริงๆเราเอาเครื่องไปขึ้นทะเบียนแค่นั้นอะเราก็ทำอะไรก็ได้แล้วไม่มีปัญหา ไม่ยุ่งยาก ไม่ กัน ยุ่ เนาะ งยากครับผมก็ถ้าสมมติว่าใครชอบเดินป่าอย่างเงี้ยสักคู่นึงก็ดีนะฮะเครื่องแนะนำเป็นเครื่องแดงเครื่องดำยุ่งยากเกิน คู่เท่าไหร่ลูกประมาณสัก2,000 3,000 ไม่เกิน 3,000แล้วครับ ประมาณนี้ไม่แพ สุด ง ๆไอ้ตัวเนี้ยไม่เกิน 3,000 ครับก็ดีในกรณีมันไม่มีสัญญาณมือถือ ใช่ นะครับอันนี้เป็นการแนะนำให้กับคนที่สนใจที่จะขึ้นมาเที่ยวป่าเที่ยวดอย ใช่ที่มันไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณก็แก้ปัญหาโดยวิธีนี้นะครับเพื่อนๆครับ ใช่ครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินทาง เรา ขึ้น เรา ละ เดินทางขึ้นดีกว่าฮะไปไปปากกว้างลายเหลืองนะฮะร้อง เสียงเจ้าเจ้าเลย จิ้วเดี๋ยวขอไปเก็บสักครู่ฮะตอนนี้ทำเขาเรียกว่าอะไรนะธุรกิจเรียบร้อยนะภารกิจสิทำภารกิจเรียบร้อยไปแจ้งชื่อไปอะไรไปขอบ้านพักอะไรเรียบร้อยแล้วก็ดูอุณหภูมิก็ดูจากการแต่งกายก็คิดว่ามันร้อนๆมันจะอุณหภูมิปกติ37ก็ถือว่าถ้ามันมาที่นี่อีกรอบฮะลมจะมาตามไอ้ตัวนี้นี่นะฮะตัวนี้เป็นนกเงือกคอแดงนะครับเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะเจอนกเงือกคอแดงก่อนหรือว่าคอเราจะแดงก่อนเพราะคุณนะครับผมเรามาลุ้นกันเพราะว่าครั้งที่เราเจอที่คุณน้ำเย็นนะฮะก็เดี๋ยวได้เวลาอันสมควรละไปดีกว่าทุกคนเยอะ